จุดชมวิวทะเลหมอกไอเวงครับสกายวอล์กนะครับนี่อันนี้เป็นชั้นที่สูงที่สุดของสกายวอล์กวันนี้ทะเลหมอกรอบเลยครับทะเลหมอกทะเลหมอกอลังการมากครับพี่น้องดูรอบๆครับมาลอยบนพรมอยากได้ดูหมูบนพรมสีไม่สวยเลยคือบ้านสวยไม่ใช่คนสวยบรรยากาศโดยรอบนะครับชมไม่จบยอดนั้นเป็น งูนุง ชื่อนุงชิลิปัตนะครับที่เราขึ้นไปเมื่อวานยอดนี้ครับชิลิปัตรอบตัวเลยนี่หมอกเยอะมากครับเยอะกว่าเมื่อวานครับได้เวลาแล้วเร็วพอแล้วลูกเดียวดวงอาทิตย์แจ่มนะครับกับไอเวย์ทะเลหมอกเขาให้ไปขึ้นแบบสวยงามมากแต่ต้องตั้งแต่ตี 4นะตี 3เลยล่ะมาแรกๆอะครับโอเคครับทะเลหมอกไอเวย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลา